เรายิงกันหน่อยขยับถ่ายขยับอะไรยิงเลยถ่ายข้างหลังก่อนดีนะนี่ยังน้ำมันไม่ถึงสร้อยสอนน่าจะเยอะก็จะยันย้อมออกมาต้องลง